ประโยชน์ของอินทผลัมการรับประทานอินทผลัมเป็นประจำจะช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บประโยชน์อินทผลัมช่วยบำรุงร่างกายเพิ่มกำลังขจัดความเมื่อยล้าช่วยดับความหมายเย็นเมื่อร่างกายมีอาการอ่อนเพลียแรงรับประทานอินทผลัมภายในครึ่งชั่วโมงก็จะทำให้ร่างกายกลับมามีกำลังเหมือนเดิมช่วยรักษาโรคผอมผิดปกติช่วยเพิ่มน้ำหนักตัวช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรงช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนช่วยบำรุงและรักษาสายตาช่วยป้องกันโรคตาบอดแสงหรือภาวะมองเห็นไม่ชัดในเวลากลางคืนอินทผลัมสรรพคุณช่วยบำรุงตับอ่อนรักษาโรคเบาหวานสุทธิวัฒน์ช่วยดูแลและควบคุมระบบประสาทอินทผลัมมีโพแทสเซียมสูงจึงช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดในสมองได้มากถึง 40% สรรพคุณอินทผลัมช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดและความดันโลหิตสูงอินทผลัมช่วยป้องกันมะเร็งช่องท้องเนื่องจากมีฤทธิ์ช่วยกำจัดสารพิษและยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคมะเร็งในช่องท้องได้ช่วยป้องกันโรคต่างๆที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจได้เป็นอย่างดีอินทผลัมประโยชน์ช่วยแก้กระหายแก้อาการเจ็บคอสรรพคุณอินทผลัมช่วยแก้อาการวิงเวียนศีรษะสาเหตุมาจากระดับน้ำตาลในเลือดต่ำและความดันโลหิตต่ำอินทผลัมสรรพคุณช่วยลดเสมหะในลำคอประโยชน์ของอินทผลัมกับการช่วยลดความหิวได้เป็นอย่างดีอินทผลัมอุดมไปด้วยเส้นใยอาหารจะช่วยป้องกันอาการท้องผูกได้อินทผลัมช่วยในการย่อยอาหารเพราะมีสารอาหารที่จำเป็นเพียงพอและมีปัจจัยในการกระตุ้นการย่อยและดูดซึมสารอาหารจะช่วยในย่อยได้เป็นอย่างดีจากรายงานการวิจัยในประเทศซาอุดิอาระเบียพบว่าอินทผลัมสามารถช่วยทำให้กระเพาะอาหารแข็งแรงช่วยป้องกันเยื่อบุในกระเพาะอาหารช่วยลดความรุนแรงของแผลในกระเพาะอาหารและช่วยหลั่งฮิสตามีนฮิสตามีนและฮอร์โมนแกสตรินจากการเหนี่ยวนำด้วยเอทานอลและยังช่วยลดระดับมิสซินบุซินในกระเพาะอาหารอีกด้วยประโยชน์อินทผลัมกับการช่วยรักษาและบำบัดพิษต่างๆด้วยการรับประทานวันละ 7 เม็ดคัมภีร์อันกุลราอาประโยชน์ของอินทผลัมกับการช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศเนื่องจากในอินทผลัมมีสารฟีลคูลีนจึงช่วยบำรุงการหลั่งน้ำเชื้อของเพศชายได้การรับประทานอินทผลัมในขณะท้องว่างยามเช้าช่วยฆ่าเชื้อโรคต่างๆพยาธิและสารพิษที่ตกค้างอยู่ในลำไส้หรือระบบทางเดินอาหารได้อินทผลัมประโยชน์สำหรับเด็กที่มีอาการทรมานทางประสาทโดยธรรมชาติอาการกระวนกระวายหงุดหงิดง่ายมีความเครียดกลัวและกังวลหรือมีอาการไฮเปอร์ไม่อยู่นิ่งให้รับประทานอินทผลัมจะช่วยลดอาการเหล่านี้ได้การใส่อินทผลัมลงไปในนมจะช่วยเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการอย่างมากสำหรับเด็กและผู้ใหญ่สำหรับหญิงตั้งครรภ์การรับประทานอินทผลัมในช่วงเดือนท้ายๆก่อนคลอดบุตรจะช่วยขยายมดลูกในช่วงการคลอดและยังช่วยลดอาการตกเลือดหลังจากการคลอดได้อีกด้วยสำหรับหญิงให้นมบุตรการรับประทานอินทผลัมจะช่วยบรรเทาอาการซึมเศร้าและยังช่วยเพิ่มสารอาหารสำคัญในน้ำนมซึ่งจะช่วยทำให้เด็กมีสุขภาพที่แข็งแรงช่วยต้านทานโรคภัยไข้เจ็บต่างๆอีกด้วยสำหรับชาวมุสลิมอินทผลัมสดๆเป็นผลไม้ที่ชาวมุสลิมจะเก็บไว้รับประทานในช่วงเดือนรอมฎอนเดือนถือศีลอดชาวมุสลิมเชื่อว่าการรับประทานอินทผลัมจะช่วยป้องกันไสยศาสตร์ได้อินทผลัมจัดเป็นพืชตระกูลปาล์มชนิดหนึ่งและมีหลากหลายสายพันธุ์เป็นพืชที่สามารถเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีในเขตที่มีอากาศร้อนและแห้งแล้งอย่างทะเลทรายโดยอินทผลัมมีถิ่นกำเนิดในแถบตะวันออกกลางโดยประเทศที่ผลิตอินทผลัมรายใหญ่ได้แก่อียิปต์ซาอุดิอาระเบียอิหร่าน
อาหรับแอลจีเรียเรียงตามลำดับสายพันธุ์อินทผลัมเอเบิร์นพบได้ทั่วไปในประเทศลิเบียอัดวาสายพันธุ์จากเมืองมะดีนะประเทศซาอุดีอาระเบียอัลบารากาสายพันธุ์จากประเทศซาอุดีอาระเบียอามีฮัดหรือเอเมอร์ฮัดสายพันธุ์จากประเทศอิรักผลมีผิวบางเนื้อบางอบิดราฮิมสายพันธุ์จากประเทศซูดานแต่ในจีเรียจะเรียกว่าดาบิโนไบหรือไบสายพันธุ์จากอาหรับลักษณะของผลเกือบกลมผลสีเหลืองเมื่อสุกจะมีสีน้ำตาลเข้มบิเรอสายพันธุ์จากประเทศซูดานเดดคาเดดสายพันธุ์จากประเทศตุรกีเดกเลดหน่อเป็นสายพันธุ์ที่นิยมปลูกมากในประเทศแอลจีเรียและประเทศตูนิเซียเดรีหรือเดรีเป็นสายพันธุ์จากทางตอนใต้ของอิรักลักษณะของผลยาวเรียวผลสีเกือบดำเอมเกรสสายพันธุ์ที่พัฒนาโดยครอบครัวเดวาลในอินดิโอแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาโดยเป็นพันธุ์ที่พัฒนามาจากสายพันธุ์ถอรีแต่จะมีผลขนาดผลที่ใหญ่กว่ามีความหวานกว่าสีของผลครึ่งบนเป็นสีแทนออกน้ำตาลสว่างส่วนครึ่งล่างเป็นสีน้ำตาลฝาดหรือฝาดสายพันธุ์นี้พบได้ทั่วที่ประเทศโอมานผลมีรอสีน้ำตาลดำรสชาติหวานเมล็ดมีขนาดเล็กติมีหรืออันลิเกเป็นสายพันธุ์ที่เจริญเติบโตในประเทศตูนิเซียหอนวาหรือฮาลออีสายพันธุ์อาหรับมีขนาดผลเล็กถึงปานกลางรสหวานมากฮาลีมาสายพันธุ์จากเมืองบุนในประเทศลิเบียหายานีสายพันธุ์จากอียิปต์ลักษณะของผลมีสีแดงเข้มเกือบดำฮันนี่ยังไม่พบข้อมูลของสายพันธุ์นี้ไอยีมาสายพันธุ์ที่พบได้ทั่วไปในประเทศแอลจีเรียเข็นตาสายพันธุ์ที่พบได้ทั่วไปในประเทศตูนิเซียขาดรออีหรือขาดรอยสายพันธุ์อาหรับและเป็นที่นิยมของชาวอาหรับอย่างมากลักษณะของผลเป็นสีดำคาลาซาเป็นสายพันธุ์ที่มีชื่อเสียงมากในซาอุดีอาระเบียเพราะมีความหวานที่พอดีไม่มากหรือน้อยเกินไปขาดตาวายหรือขุซาทออีหรือขุดตาวีสายพันธุ์จากอิรกมีขนาดเล็กใช้ทำเป็นน้ำเชื่อมมีราคาแพงหมักตูมสายพันธุ์จากอาหรับผลมีขนาดใหญ่สีน้ำตาลแดงเปลือกหนารสหวานปานกลางมานาเบอร์ลักษณะของผลมีขนาดใหญ่เม็ดชูหรือเมจูสายพันธุ์จากโมร็อกโกเนื้อหวานฉ่ำมีกราบหรือเมตราเป็นสายพันธุ์ที่นิยมมากในภาคใต้ของเยเมนผลมีขนาดใหญ่สีเหลืองทองมิกมาเกตอายูออบสายพันธุ์จากเมืองคูนในประเทศลิเบียมีไครคิวสายพันธุ์จากประเทศซูดานและซาอุดีอาระเบียโมซาฟาติสายพันธุ์จากอิหร่านผลมีขนาดกลางรสหวานนาบีแทบเซฟสายพันธุ์จากซาอุดีอาระเบียโรแทบสายพันธุ์จากอิหร่านผลมีสีเข้มแสก AI สายพันธุ์จากซาอุดีอาระเบียไซดีหรือไซดีเป็นสายพันธุ์ที่นิมาในประเทศลิเบียเพราะรสหวานจัดสายเยอหรือไซยีจากอาหรับผลมีขนาดปานกลางสีส้มถึงน้ำตาลเข้มสักกะรีสายพันธุ์จากซาอุดีอาระเบียเปลือกมีสีน้ำตาลเข้มรสหวานและมีราคาแพงที่สุดเซนลาสายพันธุ์จากซาอุดีอาระเบียแทยาดเป็นสายพันธุ์ที่พบได้ทั่วไปในประเทศลิเบียถาเมสายพันธุ์จากลิเบียถอรีหรือทูรีเป็นสายพันธุ์ที่นิยมมากในแอลจีเรียผลสีน้ำตาลถึงแดงเปลือกเหี่ยวย่นมีรสหวานยูเมลวารีสายพันธุ์จากลิเบียยูเมลคาแชบสายพันธุ์จากซาอุดีอาระเบียเปลือกสีแดงสดใสซาฮีดีผลมีขนาดกลางเปลือกสีทองถึงน้ำตาลสว่างซาโลเปลือกสีแดงเข้มผลยาวกรอบลักษณะของอินทผลัมต้นอินทผลัมมีลำต้นมีความสูงประมาณ30เมตรขนาดของลำต้น30-50เซนติเมตรลักษณะของใบเป็นแบบขนนกยาวแหลมติดอยู่บนต้นประมาณ40-60ก้านแต่ละใบมีทางยาวประมาณ3-4เมตรใบย่อยจะพุ่งออกแบบหลากหลายทิศทางและดอกจะออกเป็นช่อออกดอกบริเวณโคนกาบใบและขยายพันธุ์ด้วยวิธีการใช้เมล็ดและการแยกหน่อจากต้นใหญ่ตัวเมียเลือกต้นที่มีอายุ5ปีขึ้นไปรูปอินทผลัมด้านล่างงอลูกอินทผลัมมีลักษณะเป็นผลทรงกลมรีออกเป็นช่อมีความยาวประมาณ 2-4 เซนติเมตร
มีรสหวานฉ่ำสามารถรับประทานได้ทั้งผลดิบและผลสุกโดยผลอินทผลัมสดจะมีสีเหลืองไปจนถึงสีส้มและเมื่อแก่จัดผลจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลถึงน้ำตาลเข้มขึ้นอยู่กับสายพันธุ์และพัฒนาการของผลอินทผลัมจะแบ่งออกเป็น4ระยะได้แก่ระยะผลดิบมากกว่าระยะสมบูรณ์มากกว่าระยะสุกแก่มากกว่าระยะผลแห้งโดยผลอินทผลัมสุกเราสามารถนำไปตากแห้งเก็บไว้รับประทานได้หลายปีและจะมีรสชาติหวานจัดเหมือนกับการนำไปเชื่อมด้วยน้ำตาลคุณค่าทางโภชนาการของผลอินทผลัมสายพันธุ์เด็กเล็กนอต่อ100 กรัมพลังงาน282กิโลแคลอรี่คาร์โบไฮเดรต75.03 กรัมน้ำตาล63.35 กรัมต้นอินทผลัมเส้นใย8 กรัมไขมัน0.39 กรัมโปรตีน2.45 กรัมน้ำ20.53 กรัมวิตามิน A 10 ไมโครกรัมเบต้าแคโรทีน6 ไมโครกรัม 0% ลูทีนและซีแซนทีน75 ไมโครกรัมวิตามิน B1 0.052 มิลลิกรัม 5% วิตามิน B2 0.066 มิลลิกรัม 6% วิตามิน B3 1.274 มิลลิกรัม 8% วิตามิน B5 0.589 มิลลิกรัม 12% วิตามิน B6 0.165 มิลลิกรัม 13% วิตามิน B99 ไมโครกรัม 5% วิตามิน C 0.4 มิลลิกรัม 0% วิตามิน E 0.05 มิลลิกรัม 0% วิตามิน K 2.7 มิลลิกรัม 3%ธาตุแคลเซียม39มิลลิกรัม 4% ธาตุเหล็ก 1.02 มิลลิกรัม 8% ธาตุแมกนีเซียม43มิลลิกรัม 12% ธาตุแมงกานีส0.262 มิลลิกรัม 12% ธาตุฟอสฟอรัส62มิลลิกรัม 9% ธาตุโพแทสเซียม656มิลลิกรัม 14% ธาตุโซเดียม2มิลลิกรัม 0% ธาตุสังกะสี 0.29 มิลลิกรัม 3%